อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้สวัสดีครับชมครับพี่ต่ายค่ะแกรนครับวันนี้ DIY ของเล่นสุดสนุกของพวกเราคือปืนดาวกระจายบอยไอติมนี่เท่มากเลยคือปืนนี้เนี่ยนะมันสามารถยิงได้2แบบก็คือยิงโดยมีดาวกระจายตัวนี้กับยิงเป็นยางเดี๋ยวให้พี่ตูนลองทำดูว่ายิงแบบแค่ยางเดี๋ยวจะยิงแบบมีดาวกระจายให้ดูนะนี่ตั้งไงเดี๋ยวไปดูวิธีการทำมันก่อนเลย
ดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีใส่ดาวกระจายนะแต่เดี๋ยวใครที่ยังทำดาวกระจายไม่เป็นเดี๋ยวไปดูตรงนี้เลยบนหัวพี่ตูนวิธีใส่ดาวกระจายนะเวลาเราใส่นะก็คือเราจะใช้ด้านนี้ในการใส่ไม่ใช่ด้านนี้นะต้องเป็นด้านแบบทึบๆนี้แล้วก็ใส่เข้าไปไม่ต้องกดใส่เข้าไปเฉยๆเลยแล้วก็ยิงได้พี่ต่ายทำเสร็จแล้วเราก็ต้องเล่นกันนะใช่แล้วเดี๋ยวเล่นคนละ3 ลูกผัดกันคนละลูกคนละก็ตอนแรกไม่ได้ว่าไม่ได้คะแนนพี่ตูจะเป็นโปรเพลเยอร์คนแรกไม่มีใครโดนโอ้ยพี่ตูจะต้องทำได้เป็นคนแรกโอ้ยี่1 คะแนนแกนได้คะแนนเดียวไปมาใช้ลูกเล็กเย้ไม่โดนดาวกระจายก็คือสามารถใช้ได้หลายขนาดนะอย่างอันนี้อยากจะลองใช้ขนาดเล็กขนาดเล็กก็ใส่เหมือนเดิมแล้วยิงก็โหไอเทมนี้ห้ามพลาดมากเลยใช่แล้วแกคิดว่ายิงยางปังๆก็มันดีเหมือนแบบว่าเป็นทวินวันเหรอที่แบบว่าอันเดียวแต่ว่าสามารถยิงได้2 แบบเลยแล้วก็สนุกมากด้วยก็ถ้าใครสนใจก็ไปลองทำกันดูนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย